สวัสดีค่ะวันนี้วันที่30สิงหาคม2568นะคะเดินทางมาสู่ใกล้จะปลายเดือนแล้วทุกคนเช้านี้นะคะมองเห็นภูเขาชัดเจนเลยแต่ก็ยังมีเหมือนเมฆหนาๆหน่อยเนาะแต่ฝั่งเนี่ยแจ้งฝั่งด้านหลังปะติ๋มนี่คือมืดนะคะเดี๋ยวสิพามาเบิงดอกไม้กำลังงามคาซิตัสกระเสียดายช่วงนี้ชาวบ้านก็กำลังกลมันกันนะคะชาวบ้านก็กำลังกลมันกันชาวบ้านก็กำลังกลมันกันนี่คือบรรยากาศถนนหน้าบ้านปะติ๋มตอนเช้านะคะทุกคนฝั่งนี้ก็เป็นป่าอ้อยเพื่อนเมาแล้วเพื่อนเมาอ้อยกันแล้วเพื่อนก็มาหลอกกาบงามแบบนี้ทุกคนเห็นเพื่อนก็มาหลอกกาบเนาะฝั่งนี้ไปส่งอึ้งครึมมืดๆสักหน่อยนะคะกสิประมาณนี้ลูกค้ากสิมาเรื่อยๆหลังนกหลายพาเบิงหลังนกนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวของป้านะคะกำลังเปิดละตัวนี้เป็นต้นขนุนนะคะนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวน้อยๆของเขาพาเบิงฝั่งนี้ฝนตกค่ะเมื่อคืนฝนก็ตกนะคะน้ำท่วมขังบริเวณตำแอ่งถนนต่างๆก็สิท่วมหน่อยนึงอันนี้ก็เป็นดอกไม้สีม่วงตื่นเช้ามาป้าก็กวาดบ้านก่อนเลยแต่ยังกวาดไม่เสร็จนะคะกวาดโล่ไปก่อน ให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านนะคะอันนั้นก็เป็นกล้วยในสวนนะคะก็ออกมาวางแล้วล่ะกล้วยในสวนก็ออกมาวางละมะละกออีกมากเลยว่าจะให้ลุงเก็บมาแต่ว่าจะลองกินสุกก่อนให้ลุงเก็บมานะคะลุงเก็บมาวางตรงนู้นเป็นเมฆเห็นนะคะมืดครึ้มเลยมืดครึ้มหน่อยๆนะคะบรรยากาศหน้าบ้านคือเก้ามาให้เบิงบ้านนี้ก็เกือบปลายเดือนแล้วเนาะคุณนะเมฆฝนเริ่มมาเมื่อวานนี้ก็มีแจ้งเตือนนะคะว่าให้ระมัดระวังดูลมพายุอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีน้ำเยอะนะคะพูดนกพิราบหลายทุกคนตอนเช้าตอนเย็นมา ดังก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะคะดังก็แก๊กก็แก๊กอยู่หันร้านกาแฟก็ไม่ได้เปิดเลยวิ่งทำบ่ทันเนาะถ้าเกิดสมมุติเปิดนะป้าก็สิเหนื่อยเกินไปถ้าป้ามีทุนมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวห่างกันนี่ก็สิดีเนาะฝั่งนู้นก็ไว้เป็นวางพวกผลผลิตทางการเกษตรเนาะพวกกล้วยพวกหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวจะให้ลุงตัดหน่อไม้มาวางแม่นบ่เดี๋ยวปรึกษากับลุงอีกทีหนึ่ง อยากขายน้ำทุกคนเพราะว่ามันได้ทำร้านมาแล้วก็เขาก็อยากวางให้มันเต็มร้านเนาะอยากให้มันมีทุกอย่างป้าก็สิได้เอากระเจี๊ยบหอยน้ำพอดีพี่แข่งที่แม่ปลูกกับบ้านก็สิได้เอามาเนาะประมาณนั้นกำลังคิดความฝันนี้จะเป็นจริงไหมนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะเนาะขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อเดี๋ยวป้าไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวรอก่อนนะคะแล้วก็นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านสดๆตอนเช้าบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณที่มาเบิ่งคลิปให้จ้า